ปล่อยออโต้ลงดันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ139รอบนะฮะผ่านมา6ชั่วโมงแล้วยังไม่ลื่นเลยนะครับนี่เป็นไงเดี๋ยวดูเกมเพลย์นะฮะก็จะทุบแบบนี้นะฮะแล้วก็ติดคลิรัวๆเนี่ยโคตรเท่นะฮะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Slomoji Channel ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Tree of Savior Mobile Extreme นะฮะวันนี้ผมจะมาไกด์ให้กับทุกคนที่กำลังเล่นอาชีพคลินิกหรือว่ากำลังสนใจที่จะย้ายมาเล่นอาชีพนี้นะครับโดยบิลที่นิยมกันมากที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นสายมาสเตอร์พระทุบที่จะออกแนวบูหน่อยนั่นเองนะฮะคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆนะฮะแล้วหวังว่าจะได้ช่วยให้เพื่อนๆเล่นเกมได้อย่างสนุกและแฮปปี้กับอาชีพนี้แบบผมนะครับผมได้เตรียมข้อมูลรายละเอียดต่างๆทั้งหมดไว้ในคลิปนี้เริ่มตั้งแต่การเลือกอาชีพเริ่มต้นเส้นทางเติบโตไปจนถึงมาสเตอร์คลินิกรวมถึงรายละเอียดการบิลต่างๆยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและให้คลิปนี้มียอดครบถึง200ไลค์กันหน่อยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆคนที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมออนไลน์รวดเร็วทันใจด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติในราคาสุดพิเศษตลอด24ชั่วโมงเติมเกมไวไม่ต้องรอรวดเร็วปลอดภัยภายใน1นาทีพร้อมดูแลตลอด24ชั่วโมงผ่านช่องทางไลน์และหน้าเว็บไซต์เติมได้ทั้งเกมมือถือและเกม PC เลยนะฝากกรอกโค้ด SLMO เพื่อสนับสนุนช่อง Slomoji Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับจุดเด่นที่สุดของบิลนี้คือมันเก่งครับใช่มันเก่งแล้วมันโกงมากครับเอาง่ายๆคุณลงดันปล่อยออโต้ได้ทุกดันแบบสบายๆไหวชิวถึงแม้ดาเมจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับอาชีพที่เป็นดาเมจดีลเลอร์โดยตรงนะฮะแต่ถ้าสู้กับบอสที่เป็นเผ่าเดวิลหรือว่าเผ่ากายพันธุ์เราไม่ด้อยกว่าอาชีพอื่นแน่นอนครับมาถึงจุดด้อยของอาชีพนี้กันบ้างนะครับที่เห็นชัดตอนนี้เลยก็คือเรื่อง PVP ในอารีนาเวลาเจอที่สายที่ทำดาเมจตรงๆนะครับแรงๆเนี่ยเราจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเจอสายถึกนะครับเรายังไหวอยู่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟที่แต่ละคนอยู่กันแล้วละครับว่าหัวแถวเซิร์ฟนั้นส่วนใหญ่เป็นสายถึกหรือว่าสายดาเมจดีลเลอร์นะฮะก่อนอื่นผมขอปูพื้นฐานความเข้าใจคลาสต่างๆในอาชีพคลินิกกันก่อนว่าแต่ละอาชีพมีจุดเด่นอะไรแล้วเราจะหยิบเอาส่วนไหนของแต่ละอาชีพมาสร้างเป็นบิลที่ดีที่สุดในสายพาทูบฮะโดยทุกคลาสในนี้ก็จะมีส่วนสำคัญทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปให้นะฮะเริ่มต้นจากคลินิกเลยนะครับคลินิกเนี่ยโดยภาพรวมนะครับจะเป็นสายพระสายหมอนะครับและเป็นจุดเริ่มต้นในอาชีพสายคลินิกของเรานะครับก็คือเราจะต้องเริ่มจากอาชีพนี้แหละนะฮะในเลเวล1ถึง10นะครับก่อนที่เราจะเลือกคลาสขั้นต่อไปเนาะนะครับโดยอาชีพนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นการทำดาเมจเปาะแปะนะฮะนิดหน่อยนะครับก็พอทำดาเมจได้บ้างนะครับด้วยสกิลที่มีนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการซับต่างๆด้วยนะครับก็คือแนะนำว่าเราจะเล่นเฉพาะช่วงเริ่มต้นเท่านั้นแล้วกันนะครับและพอเราเล่นไปถึงเลเวล10แล้วทำเควสเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับเราก็จะทอดทิ้งอาชีพนี้ไปเลยนะฮะแต่ว่านะฮะมันจะมีสกิลที่มีความสำคัญนะครับตอนที่เราเป็นมาสเตอร์แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาสกิลนี้ไปใช้นะครับให้จดจำไว้ดีๆนะฮะก็คือ Divine Protection นะฮะอันนี้จะใช้เป็นสกิลหลักเลยนะครับส่วนอีก1สกิลนะครับที่อาจจะได้ใช้นะครับก็คือ Cleric Mastery นะครับซึ่งในตอนที่เราอัพสกิลเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องโฟกัส2อันนี้ไว้ด้วยนะครับในส่วนของ Cleric เนาะคลาสถัดมาที่ผมจะพูดถึงก็คือ Page Doctor หรือว่าคือหมอกานั่นเองนะฮะถ้าใครนะครับเล่นเป็นตัวละครที่2แล้วหรือว่ามีงบในการเล่นนะครับผมแนะนำให้ข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับตรงนี้นะฮะจะเป็นอาชีพที่เราจะใช้นะครับในการเก็บเลเวลในช่วงแรกนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีสายงบน้อยหรือว่าเพิ่งมาเริ่มเล่นนะครับภาพรวมของหมอกานะครับเขาจะเป็นสายซับนะฮะกึ่งดาเมจนะฮะโดยดาเมจหลักๆเนี่ยเขาจะทำดาเมจที่เรียกว่าดอทนะฮะหรือว่าดาเมจโอเวอร์ไทม์นะครับก็คือเป็นการยิงพิษนะฮะเผาไหม้เลือดไหลอะไรประมาณนั้นไปนะฮะซึ่งมันจะเหมาะมากๆในการเก็บเลเวลช่วงแรกๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันเก่งด้วยตัวมันเองนะครับดาเมจมันแรงนะครับในช่วงแรกแต่ว่ามันก็จะมีจุดที่มันตันนะครับในช่วงหลังก็คือดาเมจมันไม่สามารถบูสต์ขึ้นไปให้มันแรงกว่านั้นได้แล้วนะครับตรงเนี้ยเราก็เลยจะเล่นในช่วงแรกนะครับโดยดึงเอาจุดเด่นนะฮะมาช่วยใช้เก็บเลเวลนั่นเองนะครับจุดเด่นเขาก็คือการเก็บเลเวลในช่วงแรกนี่แหละครับผมก็จะแนะนำให้เราเปลี่ยนเป็นหมอกาตั้งแต่เลเวล10เลยนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นเนาะแล้วก็เราจะเก็บเลเวลของหมอกาเนี่ยครับไปจนถึงประมาณสัก70-80นะครับเราก็จะเปลี่ยน
เป็นอีกอาชีพหนึ่งแล้วนะฮะโดยส่วนของสกิลนะครับที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีทั้งหมด4สกิลด้วยกันนะครับก็คือ1เนี่ยฮะ healing factor นะฮะเพราะว่ามันมีส่วนของบัฟนะครับที่ทำให้เราเดินเร็วนะฮะเราโฟกัสในการเก็บเลเวลเราก็อยากจะเดินเร็วๆตีมอนไวๆนะฮะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็คือสกิลนี้นะครับ incision นะครับก็คือเป็นสกิลเลือดไหลนะฮะอันเนี้ยจะดีมากๆแรงมากๆในช่วงแรกนะครับก็อัพให้หมดเลยสุดทางไปเลยนะครับที่เราเล่นเนาะแล้วก็อีก1สกิลนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือสกิลนี้นะครับพ่นไฟนะครับเป็นสกิลพ่นไฟที่มันจะใช้ต่อเนื่องจากหลังจากที่ยิงพ่นพิษนะครับก็สกิลของพ่นไฟเนี่ยมีความแรงมากๆนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องในการประหยัด SP ด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องอัพมานะในตอนที่เราเล่นเนาะแล้วนอกจากนั้นมันก็จะมีสกิลพ่นพิษด้วยนะครับที่แนะนำนะฮะซึ่งอัพเฉพาะในส่วนของแรงที่1เท่านั้นก็พอนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัพพ่นไฟไปเลยยาวๆนะครับส่วนของหมอกาก็จะเล่นประมาณนี้นะครับแล้วเราอัพไปเรื่อยๆนะครับจนถึงแรง4แรง5เลยก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพอเราถึงเลเวล70-80แล้วครับผมจะแนะนำให้เรารีเซ็ตสกิลทั้งหมดที่เราอัพไปนะฮะโดยเราจะรีเซ็ตเพื่อย้ายนะครับเป็นอาชีพ Inquisitor นะฮะอาชีพนี้เลยนะครับนี่คือคลาสสุดท้ายที่จะปูทางให้เราก้าวขึ้นไปสู่ Master พระทุบนะครับโดย Inquisitor นะฮะภาพรวมก็จะเป็นอาชีพพระที่ไม่เหมือนพระสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าทำดาเมจได้เดือดมากแต่ไม่มีฮิลเลยนะครับสกิลที่ใช้ทำดาเมจของ Inquisitor มีเยอะมากนะครับโดยเริ่มตั้งแต่คอมโบของ Smite Conviction Divine Smash นะครับแล้วก็สกิลหลักเลยนะฮะก็คือ Ripper นะฮะสกิลนี้จะแรงมากๆนะครับโดยเฉพาะกับบอสเลยนะฮะแล้วก็มีความสามารถในการรวบมอนได้ด้วยนะฮะแล้วก็ Iron Maiden นะครับสกิลเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หยิบไปใช้ใน Master นะครับแต่ว่าเราสามารถใช้ตอนที่เราเป็น Inquisitor ก่อนได้นะฮะแล้วก็แกะดำนะฮะ Peer of Angus นะฮะก็จะเป็นสกิลหลักนะครับในการที่เราใช้ในตอนที่เราเป็นมาสเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับต้องอัพให้เต็มด้วยนะแล้วก็ Breaking Wheel จะเป็นสกิลกงล้อนะครับก็ใช้เป็นหลักเหมือนกันนะฮะตอนเป็นมาสเตอร์ก็ใช้ยาวๆนะครับอันนี้ก็อัพเต็มเลยนะฮะหลังจากที่เปลี่ยนคลาสมาเป็น Inquisitor แล้วนะครับผมก็จะแนะนำให้อัพแทบทุกสกิลเลยนะฮะอัพให้หมดเลยยกเว้น Iron Maiden อย่างเดียวนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเราอาจจะไม่ได้ใช้ตอนที่เป็นมาสเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นทุกอันเราอัพเต็มนะฮะเมมได้เลยนะฮะจนถึงปลดคลาสแรง5นะครับถ้าเป็นมาสเตอร์คลาสแล้วตรงเนี้ยเราจะพร้อมในการไปคลินิกมาสเตอร์แล้วนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะผมยังอยากให้ไปสู่อีกคลาสหนึ่งก่อนที่เราจะขึ้นไปเป็นมาสเตอร์ขอแนะนำทุกคนให้รู้จักกับคลาสพาลาดินนั่นเองนะฮะก็จะเป็นคลาสที่เราควรจะต้องรู้รายละเอียดก่อนที่เราจะขึ้นไปเป็นมาสเตอร์นะครับเพราะมีหลายอย่างเราต้องดึงจากพาลาดินไปใช้ด้วยนะฮะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปลี่ยนอาชีพมาเล่นเป็นพาลาดินเต็มตัวนะครับแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องหยิบสกิลไปใช้นะฮะโดยเฉพาะสกิลที่เป็นส่วนของ Passive นะครับสกิลนี้เลย Prepare for Battle Paladin นะฮะแล้วก็จะมีส่วนของ Smite Conviction นะครับโดยเจ้าของสกิลที่แท้จริงคือพาลาดินนั่นเองนะครับ2สกิลนี้นะฮะเราสามารถอัพความเก่งกาจของ2สกิลเนี่ยที่พาลาดินนะครับรวมถึง Demolition นะครับในการใช้ช่วงแรกก็อาจจะต้องอัพไปด้วยเนาะโดยภาพรวมของคลาสพาลาดินจะออกแนวตัวแท้งถึกๆยืนชนบอสได้นะฮะเอาตัวรอดได้ดีนะครับแล้วก็พอจะมีดาเมจอยู่บ้างโดยเฉพาะจะเก่งกับศัตรูเผ่าเดวิลแล้วก็พวกเผ่ากลายพันธุ์เป็นพิเศษเลยนะครับสกิลที่เป็นดาเมจหลักของพาลาดินนะฮะก็คือสมัยคอนวิคชั่นแล้วก็ Demolition นะครับ3สกิลนี้คือพระเอกเลยนะฮะแล้วก็จะมีบาเรียนะครับที่เป็นสกิลที่ช่วยในการปกป้องตัวเองได้นะฮะรวมไปถึงสกิลครูเสดนะครับที่จะบัฟลดความเสียหายนะครับโดยเฉพาะกับเผ่าเดวิลแล้วก็พวกกลายพันธุ์นะครับแต่ว่าสกิลเนี่ยมันจะเป็นสกิลที่สำคัญในการที่จะส่งเราไปเป็นมาสเตอร์คลาสนะครับเพราะว่าสกิลนี้มีไส้ในเยอะมากนะครับมีทั้งฮิลนะฮะมีทั้งเพิ่มความแรงเพิ่มคริด้วยนะครับทั้งหมดเลยอยู่ในนี้นะครับทำให้เราเก่งกับเผ่าที่เป็นปีศาจนะฮะแล้วก็พวกกลายพันธุ์มากๆนะครับเราต้องหยิบไปใช้ด้วยเนาะแล้วก็สกิล Sanctuary นะครับอันนี้ก็เป็นสกิลที่ทำดาเมจได้นิดหน่อยนะฮะรวมถึงปกป้องตัวเองและสุดท้ายสกิล Martyrium นะครับก็จะเป็นการทำดาเมจ1ฮิตนะฮะแต่ว่าก็จะมีบัฟติดตัวด้วยนะครับช่วยลดความเสียหายไปได้อีกนะฮะทีนี้ผมจะมาทวนผังสกิลกันก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Master Classโดยผมจะเริ่มจาก Inquisitor คลาสปลายทางก่อนที่จะเป็น Master ของเรานั่นเองนะครับสกิลที่จำเป็นต้องอัพให้เต็มทั้งหมดก็จะมีตามนี้นะครับเป็นสกิลกันไกนะฮะแล้วก็สกิลแกะดำแล้วก็แกะขาวนะฮะหรือว่า Breaking Wheel นะครับข้างล่างนี่เองนะครับอัพให้เต็มสุดทางไปเลยนะครับถ้าจนถึงแรง6ได้ยิ่งดีนะครับมันจะเก่งมากๆนะครับสำหรับตอนที่เราเป็น Master แล้วเนาะอันนี้ผมแนะนำให้อัพไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราปลดถึงแรง5เป็น Master แล้วเราจะเปลี่ยนเป็น Master ได้แล้วนะฮะแต่ว่าผมอยากให้ไปดูอีก2คลาสนะครับที่เราจำเป็นต้องหยิบสกิลไปใช้ในช่วงแรกนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นของพาลาดินนะฮะพาลาดินผมแนะนำให้โฟกัสที่สมัยนะครับแล้วก็คอนวิคชั่นนะครับอันนี้เราจะใช้แบบระยะยาวเลยจนเอ็นเกมได้เลยนะครับ
2สกิลนี้เนาะแล้วก็อีก1นะฮะก็เป็นสกิลนี้ครับครูเสดนะครับครูเสดก็อัพทุกอย่างให้เต็มนะครับแต่ถ้าไม่เต็มก็อัพเท่าที่ไหวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะหยิบไปใช้เนาะก็พยายามอัพดันให้สุดนะครับถึงแรง5เองนะฮะอีกสกิลหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่แรง1นะฮะก็คือ prepare for battle นะครับของพาลาดินและอีก1คลาสที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะฮะก็คือคลิลิกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องอัพสกิลนี้ครับจนสุดทางเช่นกันนะครับก็คือ Divine Protection นะครับอันนี้จะเป็นอีก1สกิลที่ใช้ยัน end game ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วทีนี้นะครับมันจะมีสกิลตกหล่นก็คือเป็นสกิลที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับของคลิลิกก็จะอยู่บนนี้ฮะอัตโนเมนต์นะครับของคลิลิกนะครับก็จะมีการนำไปใช้บ้างเป็นครั้งคราวเนาะส่วนพวกสกิลที่เพิ่มสแตทนะครับที่เป็น passiveทั้งส่วนของที่เพิ่มโจมตีแล้วก็ดีเฟนส์นะครับอันนี้เดี๋ยวตามมาเก็บทีหลังได้นะฮะในการผสมสกิลเพื่อสร้างบิลของมาสเตอร์คลาสนะครับสำหรับพระทุบผมจะแบ่งออกเป็น3เฟสด้วยกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูในเฟส1ก่อนนะฮะก็คือส่วนที่เรายังไม่มีเปิดคลาสของมิโกะขึ้นมานะครับเราก็จะใช้สกิลที่เราอัพมาแล้วนั่นแหละครับเล่นเลยนะฮะโดยเราจะเริ่มจากสกิล1เนี่ยเป็นสไมท์นะฮะแล้วก็สกิลย่อยคอมโบเป็นคอนวิคชั่นนะครับอันที่3นะฮะของสกิลย่อยเนี่ยจะเป็นDemolition นะครับถ้าเราอัพพาลาดินมาแล้วมันจะแรงกว่าแต่ถ้ายังไม่อัพก็ใช้ Divine Smash แทนได้นะฮะอันนี้ผมใส่เป็น Demolition ก่อนเนาะแล้วก็ส่วนของสกิลที่2นะครับเราจะใช้แกะดำนะครับอันนี้ของ Inquis นะครับแล้วก็สกิลย่อยนะครับของสกิล2เนี่ยจะใช้เป็น Holy Smash นะฮะหรือว่าจริงๆจะใช้เป็น Holy Light ก็ได้แล้วแต่ว่าเราอัพอะไรมาเนาะโอเคแล้วก็สกิลที่3นะครับผมก็จะใช้เป็น Breaking Will ส่วนสกิลที่4ก็จะเป็น Reaper นะฮะก็เป็นอันล่างได้เลยนะครับ Reaper Optimus 2 นะครับส่วนสกิลที่5นะฮะก็จะเป็น Crusade นะครับแล้วก็สกิลที่6เป็น Divine Protection และอันสุดท้ายผมก็จะเลือกเป็นการ์ดนะครับเพราะพี่เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะเดี๋ยวตอนที่เราลงดันเนี่ยบางทีเราอาจจะมีบางดันที่เราเล่นมือเนาะก็เลือกเอาไว้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ออโต้ก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับโอเคแล้วก็ส่วนของ Passive นะฮะในช่วงแรกถ้าเรารู้สึกว่าเราเล่นแล้ว SP มันไม่ค่อยพอใช้นะครับจริงๆก็ใช้อันนี้ได้ Cleric Mastery นะฮะแต่ว่าถ้า SP พอใช้แล้วเนี่ยเราจะข้ามเลยนะครับจะเลือกเป็นอันนี้ Paladin Prepare for Battle นะครับเลือกลงไปเลยและลำดับต่อมาที่เราจะเลือกไปใช้คู่กันเลยนะฮะก็คือ Prepare for Battle Inquisitor นะฮะส่วนอันต่อมาก็จะเป็น Inquisitor Mastery นะครับเห็นไหมจะใช้ Inquisitor เยอะมากๆนะครับแล้วก็2อันสุดท้ายนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่อนข้างบ่อยเนาะแต่ว่าในช่วงเฟสแรกนะครับอย่างที่บอกไปเราจะเลือกอันนี้ก่อน Expert Torturer นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นข้างๆกันเลยนะฮะ Sacred Torture นะฮะอันเนี้ยใช้ก่อนนะครับตรงนี้เราใช้ทำอะไรนะเราใช้ในการเก็บเลเวลเป็นหลักนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราเก็บเลเวลได้สักพักนึงนะฮะเดี๋ยวตรงนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเนาะตรงนี้คือเฟสแรกนะครับตรงนี้สามารถเซฟไปได้เลยเนาะต่อมานะฮะส่วนของเฟส2ถ้าเราเริ่มอัพของคานูชิมาแล้วนะครับผมจะเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะคานูชิหรือว่ามิโกะนั่นเองนะฮะก็คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสกิลเนี่ยฮะเป็นโกเฮนะครับสกิลที่1ในคอมโบที่3นะครับตรงนี้เป็นโกเฮซึ่งมันจะแรงกว่ามากๆนะครับตรงนี้ผมเปลี่ยนแล้วก็อีกสกิลหนึ่งนะครับพวกนี้ฮะสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้แล้วเลยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะในเฟส2เนี่ยผมจะใช้อะโตเนเมนต์ก่อนนะครับเอามาแทนสกิลนี้ฮะ Expert Torturer นะฮะอันนี้มันจะเริ่มยากแล้วเพราะว่ามันจะสกิลเนี่ยมันจะทำงานต่อเมื่อเรากำจัดศัตรูได้นะฮะด้วยสกิล Ripper อะไรต่างๆตรงนี้เนาะแต่เวลาที่เราตีบอสนะครับมันจะไม่ได้แสดงผลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมใช้อันนี้แทนนะครับเพื่อให้มันเก่งกับบอสมากกว่านะครับอันนี้เนาะมันจะรีเซ็ตคูลดาวน์ไม่ใช่รีเซ็ตเป็นการลดคูลดาวน์สกิลของ Divine Protection นะครับทำให้เรายืนได้ดีขึ้นเนาะเฟส2ก็จะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยฮะจะเปลี่ยนอยู่2สกิลเนาะใส่โกเฮเข้ามานะครับแล้วก็ใส่โตเนเมนต์นะฮะส่วนสุดท้ายนะครับในเฟส3ก็คือเดี๋ยวพอที่เราอัพมิโกะนะครับขึ้นสู่คลาส2ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีสกิลหนึ่งนะฮะก็คือเป็นขนนกดำนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแทนสกิลสุดท้ายนี้เลยเนาะโอเคมันจะเป็นสกิลนี้ฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนี่ยฮะรูปมันคือรูปนี้เราจะใช้แบบนี้ฮะ Unclean Aura ซึ่งเวลาที่เราอัพเต็ปนะมันจะแรงมากๆนะมันจะเป็นการสะสมความโกรธนะฮะเวลาโดนดีบัฟอะไรต่างๆแล้วมันก็จะสะสมสแต็กเอาไว้นะฮะมันก็จะทำความเสียหายเพิ่มเติมต่อศัตรูสูงสุด 25% อันนี้แรงมากๆนะครับก็เป็น3เฟส3บิลนะฮะที่แนะนำต่อมาในการบิลของสวมใส่แล้วก็สเตตัสนะครับผมจะแบ่งออกเป็น2ช่วงเวลาแล้วกันนะฮะในช่วงเวลาแรกเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาที่เรายังไม่ได้สร้างอาร์คขึ้นมาใช้ได้นะครับตรงเนี้ยก็ยังไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับโฟกัส2ค่านะครับก็คือค่าแม่นย
นะครับค่า act นั่นแหละนะฮะเป็นค่านี้ค่า act นะครับยังไม่ต้องโฟกัสว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับทำให้สูงสุดเท่าที่เราพอจะทำไหวเนาะแล้วก็อีกค่าหนึ่งนะฮะก็คือค่าบล็อกนะครับเอาสักประมาณ 20%ตรงนี้สำคัญหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราลงดันมันจะได้ออโต้ได้นะฮะแล้วก็ที่เหลือนะครับก็เป็นสเตตัสพื้นฐานนะครับก็คือพวกโจมตีนะครับได้มาก็มีประโยชน์เนาะแล้วก็คลิกเลทนะครับมีนิดหน่อยก็ดีนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีเลยก็ได้แล้วก็ค่าเพนนะครับก็ถ้ามีก็ดีประมาณนี้ครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากสแตทมันบิวง่ายนะครับของสายนี้มันไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะนะฮะก็คือขอแค่ทำของตามแพทตามเลเวลคราฟของได้ตามแรงที่เราอยู่นะครับมันก็จะลงดันได้สบายแล้วนะฮะแต่เรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับที่หลายๆคนพลาดไปแล้วก็มาสอบถามกันนะฮะก็คือเรื่องของอาวุธนะครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักเลยนะฮะที่ทำให้เราผ่านดันนะครับก็คือเราต้องทำให้ธาตุมันครอบคลุมนะครับในดันที่เราลงเป็นประจำเนาะโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะทำเป็นธาตุแสงธาตุมืดนะครับแล้วก็ธาตุดินนะครับตอนแรกก็คือทำ3ธาตุหลักประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปทำเพิ่มเติมก็เป็นธาตุสายฟ้านะฮะธาตุไฟธาตุน้ำก็คือทำให้ครบนั่นแหละนะครับส่วนสเตตนะครับที่เราอยากได้จริงๆก็จะเป็นโจมตีบอสซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าเราไม่ได้สนใจในการตีลูกน้องครับมันสบายอยู่แล้วนะไหวชิวจะมีตีบอสมากกว่าที่บางทีเนี่ยถ้าดาเมจมันไม่พอมันอาจจะไม่ผ่านเนาะก็เซตของให้มันตรงธาตุกับบอสนั่นเองนะฮะเราก็จะผ่านได้ง่ายเนาะแล้วก็ส่วนอาวุธรองหรือว่าโล่นี่นะครับเราก็เอาเป็นโจมตีบอสเช่นกันนะครับแล้วถ้าเรามีโอกาสดรอปของที่เป็นกรอบสุพิเรียนะฮะก็คือมีหนามๆลงมานิดนึงเนี่ยฮะแล้วก็เป็นออฟโจมตีบอสนะครับอันนี้แหละนะฮะจะทำให้เราเติบโตนะครับมันก็จะแรงขึ้นนะฮะเพราะว่ากรอบสุพิเรียเนี่ยสแตทที่เราได้นะมันจะมากกว่าของปกติประมาณ 10% นะฮะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นบิลของเฟส1นะครับง่ายๆประมาณนี้นะฮะทีนี้เราจะเข้าสู่เฟส2นะครับเฟส2ก็คือเป็นตอนที่เราเคลียร์ EP 13เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็สามารถคราฟอาร์คขึ้นมาใช้ได้นะฮะอันนี้เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับอาร์คเอาอันไหนดีนะฮะแนะนำอันนี้เลยนะครับอาร์ค DY นะครับตอนนี้ทุกคนก็น่าจะใช้ประมาณนี้หมดนะครับถ้าโฟกัส PVE เนาะอันนี้คือน่าจะเป็นท็อปสุดของ PVE แล้วครับ Arc DY นะครับแล้วก็ให้เรานะครับมาถึงเราทำอะไรนะครับพอเราคราฟขึ้นมาเสร็จนะครับเราต้อง refine มันนะrefine ให้ได้สแตทตามนี้ครับเราโฟกัสบรรทัดนี้ก่อนครับเราต้องหาค่านี้ครับลดเวลาคูลดาวน์ของสกิล Arc ลง 33% นะครับซึ่งอันเนี้ยได้ยากมากนะครับโอกาสที่เราจะ refine re-off มันออกได้คือ 1% เท่านั้นนะครับโฟกัสให้ได้อันนี้ก่อนนะครับพอได้อันนี้เสร็จปุ๊บนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก็คือเนี่ยฮะมันจะอยู่ที่ 1% นะครับลดคูลดาวน์หานี้ก่อนหายากสุดนะครับเรา refine ไปเรื่อยๆนะครับพอ refine เสร็จนะครับเราได้บรรทัดนี้มานะครับเราทำอะไรต่อให้เราล็อกนะครับเพื่อหาอีก2ช่องให้มันตรงนะครับก็คือเราจะหาช่องบนเป็น clean hit นะครับอันนี้จะเป็นบิลที่เราจะเล่นกับพระทุบนะครับก็คือใช้ clean hit นี่แหละนะฮะแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับจริงๆอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ถ้าใครที่เมมนะอยากได้ท็อปก็คือ 115% นะฮะก็คือรีแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ออฟตามนี้นะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะฮะสแตทนะฮะที่เราจะต้องทำให้สัมพันธ์กันกับตัว Arc ที่เราทำมาแล้วนะฮะก็คือเราใช้โฟกัสเป็น clean hit เนาะทีเนี้ยเราจะต้องมาเมมมากขึ้นก็คือเราจะต้องทำค่า Act นะฮะให้ได้ 50% ขึ้นไปนะครับตรงเนี้ยทำค่อนข้างยากแต่ผมมีไกด์ทำให้ง่ายๆก็คือว่าให้เรานะฮะทำส่วนของถุงมือนะครับและก็รองเท้านะฮะที่เป็นสแตทหลักให้ออกมาเป็นแอคนะครับไม่ว่าจะคราฟหรือจะดรอปมาก็ตามนะครับโฟกัสที่ได้เป็นค่าแอคมาเนาะถ้าเป็นกรอบสุพิเรียนะครับแล้วก็ได้เป็นค่าแอคเนี่ยถ้าคุณบวกประมาณใกล้ๆผมเนี่ยก็จะได้สแตทใกล้กันแล้วก็จะบวกประมาณนี้ฮะ Enhance บวก10เนาะแล้วก็บวกเลเวลนะครับอยู่ที่ประมาณ15ขึ้นไปนะครับถึง20เนี่ยก็จะได้แล้วขึ้นอยู่กับของที่เราได้มาว่ามันท็อประดับไหนเนาะโอเคทีนี้นะครับมันจะมีส่วนที่เราจะต้องทำเสริมขึ้นไปนะฮะก็คือการ์ดนะครับการ์ดเนี่ยน่าจะมีคำถามเยอะเหมือนกันนะครับผมพูดเผื่อไว้เลยนะครับการ์ดผมใช้อะไรไปบ้างจริงๆจะบอกว่าผมไม่ได้เซตอะไรมากมายครับอันที่ผมตั้งใจจริงๆก็จะมีใบเนี่ยครับเป็นเพิ่มแอคนะฮะก็บวกไปให้สุดนะครับมันช่วยได้เนาะแล้วก็อันนี้ฮะบวกบล็อกนะฮะก็คือสแตทหลักที่ผมแนะนำก็คือแอคกับบล็อกนะครับโฟกัส2สแตทนี้เป็นหลักก่อนเนาะส่วนอันอื่นก็คืออะไรก็ได้ครับที่เพิ่มดาเมจนะฮะหรือว่าลดความเสียหายมันช่วยได้หมดนะฮะผมก็จะใช้พวกเนี้ยลดความเสียหายที่ได้รับจากบอสนะฮะแล้วก็เพิ่มความเสียหายในการโจมตีบอสนะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจสกิลประมาณนี้ครับเพิ่มความเสียหายสกิลพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นการ์ดดีๆผมจะไม่ค่อยเอามาใช้เองผมขายซะก่อน เอาไปขายก่อนนะฮะกำตังก่อนแต่ว่าถ้าใครจะใช้ก็ใช้ได้อันนี้ผมก็จะเอาการ์ดเหลือๆที่เหลือจากการขายไม่ได้เนี่ยก็เอามาใช้ประมาณนี้นะครับโอเคส่วนต่อมานะฮะก็จะเป็นเอมเบลมแล้วแหละนะฮะเอมเบลมก็เป็น
คำถามยอดฮิตมากๆนะฮะว่าใช้อะไรนะครับเอ็มเบมเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผมจะแนะนำเป็น5อันก่อนที่เราจะใช้ตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับทุกคนเตรียมจดกันได้เลยนะฮะสกิลแรกนะครับที่เราจะใช้ก็คือ Smite Conviction นะครับสกิลทุบของพาลาดินนั่นเองนะครับอันนี้ใช้ตลอดเวลาเลยนะฮะยันเอ็นเกมได้เลยนะครับส่วนอันที่2ก็จะเป็น Beast Reaper และ Ominous Tool นะครับสกิลกันไกลนั่นเองนะฮะแล้วก็สกิลที่3เป็น Despair Vessel นะครับอันเนี้ยพิเศษหน่อยมันจะเป็นบัฟที่อยู่ในสกิลแกะดำนะครับแล้วก็ต่อมาเป็น Breaking Wheel นะครับกงล้อนั่นเองแล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับที่เราจะใช้ในแพทนี้ก็คือ Go He นะครับ Go He จะเป็นของมิโกะนะฮะ5สกิลเนี่ยใช้ตลอดเวลานะครับถ้าคุณได้มาแล้วเรียง3สกิลตรงกันนะครับอันนี้คือเทพนะฮะถ้าอยู่ในเอ็มเบมันเดียวกันเนาะส่วนผู้ติดตามไม่มีอะไรมากนะครับเน้นก๊อตนะฮะเน้นตัวดาเมจเป็นหลักเลยนะครับก็ถ้ามีก๊อตใช้ก๊อตนะฮะถ้าไม่มีก๊อตก็ใช้ตัวดาเมจนะฮะอามาเรียได้นะครับเกมม่าได้นะครับได้หมดเลยตัวไหนที่เป็นดาเมจนะครับเราต้องการทั้งนั้นเลยขอแค่มันมีดาเมจนะครับแต่ว่าในบางสถานการณ์เราอาจจะต้องใช้ตัวช่วยฮิลเนาะก็คืออาจจะเป็นโซเฟียนะฮะก็ใช้ได้นะครับถ้ามีโซเฟียแต่ว่ามันต้องปลดแรงขึ้นมาเนาะถ้าไม่ได้ปลดแรงคือผมเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยอัพตัว SR เท่าไหร่โฟกัสการทำ UR ไปเลยนะเพราะอยากเทพๆนะฮะก็เนี่ยมี9ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยถ้ามีสมุด SR จริงๆก็เอามาแลกเป็น UR ได้เลยแต่จริงๆจากที่ผมเล่นมาไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับโซเฟียหรือว่าตัวฮิลครับเพราะว่าเราถึกอยู่แล้วนะครับก็แนะนำเป็นตัวเพิ่มดาเมจดีกว่าครับมันจบดันเร็วกว่าส่วนของพูดนะครับก็กลับมาแล้วนะฮะพูดที่ใช้สกิลหยดน้ำนะครับช่วยเด้ง SP จำเป็นต้องใช้นะครับในแพทนี้เพราะว่า SP ไหลเป็นน้ำเลยฮะก็ถ้าใช้2ตัวเลยก็ได้นะครับในบางสถานการณ์ผมก็ใช้2ตัวเพราะว่ามันจำเป็นมัน SP มันไม่พอใช้จริงนะครับก็จริงๆมันก็มีหลายตัวแหละครับอยู่ที่ว่าเราอัพแรงตัวไหนได้เนาะอัพแรงตัวไหนได้ก็หยิบมาใช้ครับใช้คู่กันได้เลยทั้ง2ตัวนะส่วนตัวอื่นนะครับถ้ามีตัวเทพๆก็เป็นตัวที่ช่วยบัฟเราเป็นหลักแหละครับช่วยบัฟเพิ่มโจมตีเพิ่มอะไรพวกนี้ครับให้เราได้แล้วก็ตัวที่ช่วยซับเรามีคิวมีล้างสถานะอะไรพวกนี้ครับใช้ได้หมดอย่างเช่นตัวนี้เนาะช่วยล้างสถานะก็ดีนะฮะใช้ได้หมดเลยช่วยบัฟเราต่างๆเนาะส่วนสุดท้ายที่หลายๆคนมองข้ามไปแต่ผมอยากจะให้เน้นนะฮะก็คือเรื่องของอาหารนะครับมันช่วยได้มากๆนะครับกับอาชีพเรานะมีผลเยอะเพราะว่ามันช่วยลดความเสียหายนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆ 12% เลยนะฮะอย่างเช่นอาหารนี้เนาะแต่ว่าอาหารเนี่ยมันจะแยกดันกันนะครับให้เราสังเกตที่ชื่อดันอย่างเช่นอาหารชิ้นนี้ฮะเป็นคริสตัลฮอลนะฮะบีฟฮอตพอตเนาะแล้วก็อย่างชิ้นนี้ฮะก็คือโจมตีศัตรูทั่วไปเอาไปใช้ในแมปทั่วไปได้เนาะแล้วก็อันนี้ครับเป็น Conquest นะฮะแล้วก็จะแยกอันอีกนะฮะอันนี้ใช้บ่อยมากก็คือลง Memory Stone นะฮะแล้วก็ Ominous Rune นะในช่วงแรกมันอาจจะไม่ไหวเนาะแต่ว่าถ้าไหวแล้วก็สบายแต่ก็คงยังใช้อยู่แหละนะฮะเพราะ Memory Stone ถ้าเราอยากไปลงดันสูงๆแบบออโต้ได้ก็จำเป็นนะครับอย่างอันนี้ก็ใช้นะฮะ Die Food นะเป็น Map Fill เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ใช้บ่อยจริงๆนะฮะก็คืออันนี้ Noodle Soup นะครับเพราะว่ามันช่วยเด้งเลือดด้วยนะครับทุก5วินาทีอาหารอื่นเนี่ยใช้ซ้อนกันกับอันนี้ได้เลยนะครับดีมากๆนะฮะแนะนำเลยอาชีพมาสเตอร์พลาทุบนะครับตอนนี้ก็ลงได้ทุกดันนะฮะแบบออโต้นะฮะในโหมดแอดเวนเจอร์แล้วก็ Chaos นะครับได้หมดเลยนะฮะตอนนี้ไม่มีดันไหนที่ผมออโต้ไม่ได้นะครับออโต้ทุกดันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เคดเนาะหรือว่าจะเป็นพวกดันหัวหอม Chaos อะไรพวกนี้ครับออโต้ได้หมดเลยนะฮะสุดท้ายนะฮะถ้าใครเข้ามาดูแล้วรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะถ้าใครบิวตามแล้วติดอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้เช่นกันนะฮะเดี๋ยวผมไปตอบให้แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเข้ามาดูในไลฟ์นะครับก็กด Subscribe ติดตามกันเอาไว้นะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ